เกิดประเด็นในสังคมโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางนะครับเกี่ยวกับการปูที่นอนในรถไฟตู้นอนที่ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตในช่วงหัวค่ำซึ่งบางคนก็อยากให้ปูที่นอนเลยบางคนก็ยังไม่อยากให้ปูที่นอนสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Real Fan นะครับวันนี้ก็จะมีประเด็นดราม่าในสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการปูที่นอนในรถไฟตู้นอนที่ออกจากสถานีในช่วงหัวค่ำซึ่งต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยส่วนหนึ่งต้องการขึ้นขบวนรถโดยสารที่มีการปูที่นอนเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วอีกส่วนหนึ่งยังไม่ต้องการให้ปูที่นอนก่อนเวลาขบวนรถออกจากสถานีเนื่องจากต้องการชมวิวของสองข้างทางรถไฟก่อนซึ่งต้องขออธิบายตู้นอนเพื่อให้เห็นภาพก่อนนะครับรถไฟตู้นอนเนี่ยถ้ายังไม่ปูเตียงเนี่ยก็คือมันจะเป็นที่นั่งหันหน้าเข้าหากันที่นั่งนึงก็จะเป็นที่นั่งของเตียงบนอีกที่นั่งนึงก็จะเป็นสำหรับคนที่นอนเตียงล่างพอเวลาจะปูเตียงส่วนที่เป็นที่นั่งเขาก็จะกางที่นั่งให้มาชิดกันก็จะเป็นเตียงล่างส่วนเตียงบนเขาก็จะดึงเตียงที่ติดกับหลังคาด้านบนลงมาก็จะกลายเป็นเตียงบนเดิมทีเนี่ยรถไฟที่ออกจากสถานีช่วงหัวค่ำเจ้าหน้าที่ประจำขบวนรถเขาก็จะปูเตียงไว้ให้เรียบร้อยตรงนี้เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าคนที่อยู่เตียงบนเนี่ยพอขึ้นไปอยู่บนเตียงแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนของหลังคาที่มีความทึบไม่ได้มีหน้าต่างก็เลยมีประเด็นว่าอยากจะขอนั่งชมวิวสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาปูเตียงจะได้ไหมพอเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้มีการชี้แจงไว้ดังนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยมีความยินดีที่จะให้บริการตามความต้องการของผู้โดยสารทุกคนโดยสามารถแจ้งพนักงานบนขบวนรถได้ตลอดเวลาทั้งนี้ในกรณีที่ต้องการนั่งชมบรรยากาศก็สามารถนั่งชมได้หรือเมื่อถึงเวลาที่ผู้โดยสารต้องการใช้เวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ก็สามารถแจ้งพนักงานให้ดำเนินการปูที่นอนได้ทันทีซึ่งพนักงานการรถไฟพร้อมปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักการให้บริการที่ดีเพื่อให้เกิดความประทับใจและพึงพอใจสูงสุดแก่ผู้ใช้บริการรถไฟเมื่อมีการชี้แจงจากการรถไฟถึงการแก้ปัญหาแล้วเรามาฟังความคิดเห็นกันบ้างครับว่าจะมีความคิดเห็นกับประเด็นนี้กันอย่างไรความคิดเห็นแรกกล่าวว่าคำตอบของการรถไฟเท่ากับความว่างเปล่าและสร้างงานเพิ่มให้กับพนักงานความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเป็นกำลังใจให้พนักงานลดนอนนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าขอให้พนักงานปูเตียงนอนได้ตลอดเวลาตามที่ผู้โดยสารต้องการนะหรือความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าควรกำหนดเวลาค่ะเช่นหลังจากรถไฟออกจากสถานีเริ่มต้นไปแล้ว1 ชั่วโมงจะเริ่มปูเตียงมีกติกาชัดเจนจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันคนจะถ่ายรูปดูวิวนั่งจ้องหน้ากันไม่เกิน1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากำหนดเวลายังไงล่ะขบวนที่ออกเวลา5 โมงเย็นคงไม่ต้องการปูเตียง1 ทุ่มถ้าคนเตียงล่างอยากนอนเลยคงไม่สามารถรอได้หรือขบวนที่ออก2 ทุ่มก็คงไม่ต้องรออีก1 ชั่วโมงถึงปูเตียงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าสายอีสานน่าจะปูที่นอนตั้งแต่ออกจากสถานีก็ได้รถออก3 ทุ่มความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากติกาเป็นสิ่งที่ชัดเจนเป็นข้อตกลงร่วมระหว่างผู้ให้และผู้ใช้บริการแต่องค์กรนี้มีระเบียบยุบยิบมากมายที่เกี่ยวกับผู้ใช้บริการแต่ไม่เคยเห็นติดประกาศหรือมีช่องทางที่ผู้ใช้บริการจะเข้าถึงและรับรู้ได้นะสิความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจริงๆควรกำหนดเวลาน่าจะดีกว่าค่ะพนักงานจะได้ทำงานทีเดียวกำหนดเวลาให้ชัดเจนไปเลยค่ะหรือเป็นกฎระเบียบจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากลายเป็นปัญหาจริงๆเรื่องนี้เราผู้เดินทางด้วยตู้นอนคนเดียวตลอดได้แต่ภาวนาให้เจอแต่เพื่อนร่วมทางดีๆทุกครั้งที่เดินทางความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าควรปูให้เป็นเวลาที่เราต้องการค่ะเราเดินทางบ่อยถ้าเราอยากนอนแต่เราต้องเกรงใจเตียงบนเลยทนจนถึงที่สุดค่ะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าขอผ้าม่านทึบแสงด้วยอันนี้แอดเห็นด้วยนะครับขอทึบๆหน่อยแล้วก็ขอให้ผ้าม่านยาวเผื่อสักนิดนึงคือมันพอดีเกินไปดึงไปแล้วมันจะเหลือช่องว่างแล้วอีกอย่างนะครับถ้าเราปิดผ้าม่านเต็มๆแล้วเนี่ยแอร์จะไม่เข้าก็เป็นปัญหาอีกผมว่าควรจะมีการจัดหารถนอนใหม่ขอเพิ่มช่องแอร์ที่ปรับได้ตรงที่นอนด้วยนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากำหนดเวลาค่ะส่วนมากก็ประมาณ 1-2 ทุ่มเหมาะสมที่สุดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเคยนอนทั้งเตียงบนเตียงล่างไม่มีปัญหาเลยพนักงานบริการดีมากๆและปลอดภัยที่นอนหมอนยางพาราผ้าขาวสะอาดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากำหนดเวลาค่ะเพื่อความเรียบร้อยพนักงานจะได้ไปทำหน้าที่อื่นต่อค่ะ
อยากบริการแต่ผู้ทำคือพนักงานนะคะเห็นเจ้าหน้าที่ทำงานแล้วสุดจริงค่ะถ้าอยากชมวิวแนะนำตั๋วนั่งนะคะจากความเห็นนี้แอดก็เลยคิดถึงรถไฟแอมสแท็กของสหรัฐอเมริกาด้วยความที่รถนอนเขาเป็นสายยาวเดินทางหลายวันแต่ละขบวนนอกจากตู้เสบียงจะมีที่นั่งแล้วยังมีอีกตู้ที่มีไว้สำหรับนั่งชมวิวโดยเฉพาะหรือว่าบางทีเราอาจจะจัดหาตู้แบบนี้มาพ่วงเข้ากับขบวนรถไหมใครอยากนั่งชมวิวก็มานั่งที่ตู้เนี้ยยาวๆเลยอยากนอนก็ค่อยกลับไปตู้ตัวเองอันนี้ก็เป็นข้อเสนอนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าขอบคุณค่ะดีเหมือนกันบางทีอยากนอนต่อและบางทียังไม่อยากนอนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเอ็นดูเจ้าหน้าที่ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ครับส่วนตัวแอดว่าเจ้าหน้าที่ทำงานหนักขึ้นนะครับคงวิ่งวุ่นหน้าดูความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าขึ้นบอยนอนทั้งชั้นล่างชั้นบนพนักงานน่ารักทุกคนชอบมากตู้นอนความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าปูที่นอนเลยครับง่วงขึ้นตู้นอนก็อยากนอนนะครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามันควรมีเวลาที่ปูเตียงมาตรฐานไปเลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเป็นเวลาน่ะดีแล้วถ้าตามใจคนนั่งพนักงานก็แย่พอดีความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าบริการดีมากค่ะสุภาพและรวดเร็วปูเตียงเร็วมากไม่ถึง1 นาทีเสร็จเราชอบแบบปูให้เรียบร้อยขึ้นรถแล้วนอนได้เลยค่ะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าดูแล้วพนักงานเขาทำดีอยู่แล้วเรื่องมากเรื่องก็ผู้โดยสารนี่ละความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ามีทางออกเตียงบนอยากดูวิวไปตู้เสบียงก็จบเตียงล่างจะได้นอนค่ะความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากำหนดเวลาเลยค่ะเตียงบนเตียงล่างจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันเพราะความต้องการไม่ตรงกันความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าแนะนำครับจัดซื้อตู้นอนครั้งต่อไปควรมีกระจกใสสักนิดสำหรับเตียงบนครับความคิดเห็นนี้แอดขอเห็นด้วยนะครับใช่เลยครับควรมีหน้าต่างให้เห็นอะไรบ้างบางทีขึ้นไปแล้วยังไม่ง่วงได้เห็นอะไรบ้างก็ยังดีจะได้ไม่มีปัญหาดราม่าแบบนี้ครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านั่งจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพตอนเย็นก็ได้ชมบรรยากาศข้างทางอยู่พอเริ่มมืดน่าจะ1 ทุ่มเจ้าหน้าที่ก็เริ่มปูเตียงให้ก็โอเคดีความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าต้องมีเวลาชัดเจนครับห้ามตามใจเด็ดขาดความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าผมเตียงล่างอยากนอนเตียงบนยังไม่อยากนอนล่ะแบบนี้ทำไงความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคือจะปูจะเก็บตอนไหนก็ได้ใช่ไหมความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านั่งรถไฟมาบางทีก็ปูเร็วเกินไปทุ่มนึงบางทีก็ปูแล้วเร็วเกินแต่บางครั้งเราก็อยากให้ปูไวๆนะถ้าได้นอนเตียงล่างแต่ตอนเช้าไม่ต้องรีบเก็บได้ไหมบางทีมาถึงตี 5กว่ายังอยากนอนอยู่เลยความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอันนี้เห็นใจและเข้าใจเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเลยคนนี้จะนอนเวลานี้คนหนึ่งจะนอนหัวค่ำอีกคนจะนอนตอนดึกๆคนนี้จะได้นั่งดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆอย่างนี้เจ้าหน้าที่ที่ปูเตียงนอนก็หัวหมุนกันไปความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าควรมีเวลากำหนดไว้ก่อนปู2 ทุ่มเก็บ6 โมงเช้าส่วนทำจริงก็ถามผู้โดยสารหน้างานเอาความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าพนักงานเขาจะรู้ไหมว่าคุณขึ้นรถไฟแล้วจะนอนเลยถ้าอยากนอนเลยก็แค่แจ้งพนักงานเขาจะมาปูที่นอนให้ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเป็นการตอบคำถามที่ไม่มีคำตอบของเรื่องอยู่ในนั้นเหมือนพูดวนเรื่องเดิมไม่ได้มีการแก้ไขความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าควรกำหนดเวลาในการปูที่นอนให้ชัดเจนเช่นเวลา20 ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่มความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าตกลงกับคู่นอนพร้อมปูไม่มีปัญหาความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคือซื้อรถนอนตอนกลางคืนจะมาชมวิวอะไรก่อนเขาปูทิ้งไว้ถูกแล้วความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าถ้า2 ที่นั่งไม่ได้มาด้วยกันมีตีกันตายแน่คนหนึ่งจะให้ปูกับอีกคนจะชมวิวความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าจะดูวิวไม่นอนเชิญตู้เสบียงสิครับความคิดเห็นต่อมากล่าวว่านอนดีกว่าดูหน้าต่างก็เวียนหัวเปล่าๆนอนไปถึงจุดหมายปลายทางจะได้มีแรงทำภารกิจได้เต็มที่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าคนมันก็เยอะไปเนาะเราเดินทางแบบนี้บ่อยถึงเวลาเข้ามาปูก็โอเคไม่เคยโน่นนี่นั่นความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าปัญหาอยู่ที่เตียงบนกับเตียงล่างไม่ได้มาด้วยกันคนหนึงจะนอนคนหนึงจะนั่งต้องตกลงกันเองความคิดเห็นนี้ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับโดยกล่าวว่ารถไฟตู้นอนหากไม่ได้มาด้วยกันค่อนข้างที่จะลำบาก
ยิ่งคนนึงไม่อยากนอนแต่คนนึงต้องการจะนอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเตียงล่างถ้าเป็นคนที่ต้องการจะนอนก่อนเตียงบนก็ไม่รู้จะทำอะไรพอขึ้นเตียงก็เห็นแต่หลังคารถไฟส่วนเตียงล่างมีหน้าต่างให้ดูโน่นนี่ไปคนเราต้องมีใจอรุ่มอร่วยกันบ้างอย่าเอาแต่ตนเองเป็นที่ตั้งหันมองคนอื่นๆบ้างคนปูที่นอนเขาก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วต้องเห็นใจเขาด้วยครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าเรื่องการปูเตียงของรถไฟตู้นอนนะครับแล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับจะแก้ปัญหานี้ยังไงให้ปูเป็นเวลาชัดเจนเลยไหมหรือจะปูเมื่อไหร่ก็ไปเรียกพนักงานหรือมีข้อเสนออื่นๆลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและยังมีช่องทาง Facebook เพจ JB Rail Fan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ